สวัสดีครับอู๋สปินนายครับโควิด -19 นะครับถึงวันนี้เนี่ยมีผลกระทบต่อแทบจะทุกธุรกิจแล้วนะครับแต่ว่าอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบก่อนใครเพื่อนแล้วก็ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงสาหัสที่สุดนะครับก็คือธุรกิจสายการบินนั่นเองครับพอเกิดเหตุโรคระบาดขึ้นนะครับคนก็กังวลนะครับไม่กล้าเดินทางไม่กล้าขึ้นเครื่องบินไม่กล้าไปต่างประเทศนะครับหลายๆบริษัทเนี่ยออกคำสั่งไม่ให้พนักงานของตัวเองเดินทางนะครับหลายๆประเทศนะครับออกกฎนะครับว่าถ้าเกิดเดินทางกลับมาจากประเทศเสี่ยงต่างๆซึ่งตอนนี้ก็เสี่ยงกันแทบจะทั่วโลกแล้วนะครับก็จะต้องถูกกักตัว14วันครับตลอดไปจนถึงมีกฎข้อบังคับว่าบางภูมิภาคไม่สามารถเดินทางไปยังบางภูมิภาคได้นะครับก็ทำให้คนเดินทางน้อยลงนะครับโดยเฉพาะการโดยสารด้วยเครื่องบินครับสายการบินต่างๆนะครับที่ในยามปกติเนี่ยจะมีตารางบินแน่นปฏิทินเลยนะครับเพราะว่าเขาต้องใช้เครื่องบินที่มีต้นทุนราคาสูงนะครับลำหนึ่งหลายพันล้านบาทเนี่ยอย่างเต็มที่อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับเดินทางกลับมาจากเมืองหนึ่งนะครับเครื่องบินลำนี้ใช้เวลานิดเดียวนะครับต้องเดินทางต่อไปอีกเมืองหนึ่งนะครับหมุนเวียนใช้กันให้เต็มตารางที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับพอเกิดเหตุไม่ปกติขึ้นนะครับคนกังวลไม่กล้าเดินทางสายการบินก็จำเป็นที่จะต้องยกเลิกหลายๆเส้นทางนะครับหลายๆเที่ยวบินออกไปเครื่องบินแทนที่จะอยู่บนฟ้าทำกำไรกลับมาให้กับสายการบินนะครับกลับจะต้องจอดอยู่เฉยๆบนภาคพื้นดินนะครับไม่สามารถสร้างรายได้ไม่สามารถทำกำไรได้นะครับค่าใช้จ่ายของสายการบินเนี่ยต้องบอกว่ามหาศาลนะครับนอกจากค่าใช้จ่ายในการซื้อเครื่องบินมาแล้วนะครับก็ยังมีเงินเดือนของพนักงานประจำนะครับโดยเฉพาะนักบินลูกเรือต่างๆที่มีเงินเดือนค่อนข้างสูงนี่นะครับไม่ได้ถูกลดลงไปในช่วงนี้นะครับสายการบินเนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่แน่นอนที่ฟิกซ์ในปริมาณสูงในขณะเดียวกันไม่มีรายรับกลับเข้ามาเลยนะครับเพราะว่าขายตั๋วไม่ได้เส้นทางหลายๆเส้นทางที่เคยทำกำไรก็ถูกยกเลิกออกไปหมดนะครับเรียกได้ว่าเป็นธุรกิจที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักหน่วงนะครับบลูมเบิร์กนะครับวิเคราะห์ว่าถ้าเกิดสถานการณ์โควิด -19 ไม่ดีขึ้นภายในสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้เราจะเห็นหลายสายการบินทั่วโลกล้มละลายจากการขาดกระแสเงินสดไม่สามารถหารายได้มาครอบคลุมกับค่าใช้จ่ายมหาศาลที่เกิดขึ้นณตอนนี้ได้ครับเรามาอัปเดตสถานการณ์ปัจจุบันกันนะครับว่าสายการบินต่างๆทั่วโลกตอนนี้โดนไปหนักหน่วงแค่ไหนแล้วครับคำสั่งแบนเที่ยวบินหรือว่าแบนการเดินทางจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่ประกาศไม่ให้มีการเดินทางจากภูมิภาคยุโรปเข้าสู่ภูมิภาคของสหรัฐอเมริกาได้นะครับเรียกว่าส่งผลกระทบรุนแรงอย่างมากเลยนะครับทั้งกับสายการบินสัญชาติอเมริกันเองแล้วก็สายการบินสัญชาติของยุโรปด้วยนะครับเพราะว่าเส้นทางทรานส์แอตแลนติกระหว่างยุโรปกับอเมริกาเนี่ยมีมูลค่าตลาดสูงถึงประมาณ 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะครับถือว่าเป็นเส้นทางที่ทำกำไรให้กับสายการบินทั้ง2ภูมิภาคนี้อย่างมากครับพอประกาศแบนนะครับอย่างน้อยๆ30วันเนี่ยสายการบินต่างๆต้องประกาศลดเที่ยวบินกันมหาศาลเลยครับสายการบินเดลต้านะครับประกาศปรับลดเที่ยวบินระหว่างประเทศกว่า 40% นะครับอเมริกันแอร์ไลน์ปรับลดเที่ยวบินระหว่างประเทศถึง 75% ครับสายการบินลุฟต์ฮันซ่าของเยอรมันเองเนี่ยลดเที่ยวบินไปแล้ว 90% เลยนะครับแล้วก็กำลังยื่นขอความช่วยเหลือทางด้านการเงินกับทาง EU อยู่ครับการปรับลดเที่ยวบินหรือว่าการยกเลิกบางเส้นทางชั่วคราวเนี่ยเกิดขึ้นกับทุกสายการบินทั่วโลกในตอนนี้เลยนะครับโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยคือยกเลิกไปเกินครึ่งเลยครับ Korean Air นะครับมีการปรับลดเที่ยวบินไปถึง 80% คาเท่แปซิฟิกเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับสาหัสจากเหตุประท้วงในฮ่องกงไปอยู่แล้วนะครับมาเจอโควิด -19 เข้าไปอีกนะครับเรียกว่าอ่วมมากๆนะครับมีการปรับลดเที่ยวบินไปประมาณ 65% ครับการบินไทยของเราเองเนี่ยถึงวันนี้ก็มีการปรับลดเที่ยวบินไปแล้วประมาณ 60-70% ครับทางฝั่งภูมิภาคออสเตรเลียก็สาหัสนะครับสายการบินแควนตัสประกาศยกเลิกเที่ยวบินระหว่างประเทศทั้งหมดในช่วงปลายเดือนนี้ตามหลัง Virgin Australia ที่ยกเลิก 100% ไปก่อนหน้าแล้วพร้อมประกาศว่าจะให้พนักงาน 20,000 ถึง 30,000 ตำแหน่งหยุดงานไปก่อนในช่วงนี้ครับแพทเทิร์นการปรับลดเที่ยวบินที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยได้เกิดขึ้นในประเทศจีนมาก่อนแล้วนะครับเพราะว่าจีนเนี่ยมีการระบาดของโควิด -19 ก่อนใครเลยใช่ไหมครับช่วงที่พีคที่สุดในจีนเนี่ยสายการบินมีการปรับลดเที่ยวบินโดยเฉลี่ยประมาณ 70% นะครับและตอนนี้สถานการณ์ในจีนก็เริ่มฟื้นฟูคลี่คลายนะครับสายการบินต่างๆก็เริ่มเพิ่มเที่ยวบินในประเทศเนี่ยกลับมาจนใกล้เคียงกับปกตินะครับจะเหลือแค่เที่ยวบินระหว่างประเทศเท่านั้นที่ยังไม่สามารถเปิดทำการได้สายการบินที่ได้รับผลกระทบจากเหตุครั้งนี้อย่างมากเลยนะครับก็คือสายการบินที่พึ่งพารายได้จากเที่ยวบินระหว่างประเทศเป็นหลักนะครับเพราะว่าคนก็จะกังวลไม่เดินทางระหว่างประเทศใช่ไหมครับแต่ว่าสายการบินที่มีรายได้จากการเดินทางเที่ยวบินโดเมสติกหรือว่าเที่ยวบินภายในประเทศเนี่ยก็จะยังสามารถเอารายได้ส่วนนั้นเนี่ยพอที่จะช่วยพยุงอยู่ได้นะครับดังนั้นสายการบินที่จะโดนหนักมากๆก็คือสายการบินที่แทบจะไม่มีตลาดโดเมสติกเลยนะครับอย่างเช่นสิงคโปร์แอร์ไลน์นะครับเพราะว่าประเทศเขามีแค่สนามบินพาณิชย์สนามบินเดียวเท่านั้นนะครับสิงคโปร์แอร์ไลน์เป็นสายการบินที่ไม่มีตลาดของเที่ยวบินโดเมสติกเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับก็ถือว่าโดนหนักกว่าใครเพื่อนในภูมิภาคนี้ครับ
ทีนี้มาดูมาตรการการเอาตัวรอดของสายการบินกันบ้างนะครับจะอยู่รอดได้เนี่ยก็ต้องลดค่าใช้จ่ายนะครับการปรับลดเที่ยวบินของสายการบินเนี่ยไม่ใช่การลดค่าใช้จ่ายนะครับแต่ว่าเป็นการลดรายได้มหาศาลครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสายการบินจะต้องพึ่งพาการลดค่าใช้จ่ายจากวิธีต่างๆนะครับมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างครับสายการบินต่างๆนะครับมีการปรับลดการให้บริการบางส่วนครับอย่างเช่นการประกาศปิดเลาส์บางแห่งนะครับของบางสายการบินไปจนถึงการลดจำนวนพนักงานบางส่วนนะครับหรือว่านโยบายให้พนักงานลาหยุดโดยที่ไม่ได้รับเงินเดือนหรือว่า leave without pay สายการบิน SAS นะครับ lay off พนักงานไปแล้ว 10,000 คนนะครับและยกเลิกเที่ยวบินเกือบทั้งหมดครับสายการบิน KLM ของเนเธอร์แลนด์นะครับมีแผนที่จะ lay off พนักงาน 2,000 คนในเดือนนี้ลุฟทันซ่านะครับมีแผนที่จะขายเครื่องบินออกบางส่วนครับการบินไทยนะครับมีการประกาศให้พนักงานลาหยุดโดยที่ไม่ได้รับเงินเดือนหรือว่า leave without pay ครับโดยที่ให้ลาหยุดขั้นต่ำ8 วันต่อเดือนนักบินและลูกเรือหลายคนนะครับแทบจะไม่มีตารางบินเหลือในแต่ละเดือนเลยนะครับส่งผลให้รายได้ของนักบินและลูกเรือเนี่ยก็ลดน้อยลงด้วยครับและธุรกิจข้างเคียงนะครับอย่างเช่นครัวการบินต่างๆนะครับก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าพอเที่ยวบินน้อยลงถูกยกเลิกไปนะครับรายได้ที่ควรจะได้รับก็ลดน้อยตามตัวไปด้วยครับดังนั้นต้องบอกเลยนะครับว่าภาพรวมตอนนี้เนี่ยทุกสายการบินเนี่ยสาหัสมากๆนะครับทั่วโลกเลยนะครับโดยที่ยังไม่มีใครตอบได้ยังไม่มีใครรู้นะครับว่าจะกลับมาเป็นภาวะปกติเมื่อไหร่นะครับเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยหนักกว่าสาหัสกว่าเหตุก่อการร้าย 11 กันยายนที่สหรัฐตอนนั้นนะครับหนักกว่าตอนที่ SARS แพร่ระบาดหลายเท่าตัวนะครับก็ผมในฐานะผู้รับบริการเป็นลูกค้าของหลายสายการบินนะครับขอถือโอกาสนี้นะครับในการให้กำลังใจกับทุกสายการบินนะครับบุคลากรทุกระดับนะครับผู้บริหารลูกเรือแล้วก็นักบินต่างๆนะครับขอให้ผ่านพ้นภาวะนี้ไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็กลับมาแข็งแรงอีกครั้งนะครับกลับมาให้บริการได้ปกติอีกครั้งหนึ่งครับผมอุสปินได้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ